หันไปเห็นเขาอะสวยอะวันให้น้องนี่แล้วโอ้แล้วน้องโอ้แล้วไม่เป็นไรนะเร็วจับพี่ใจอ่ะใจไม่เป็นไรนะใจไม่เห็นนกยูงเลยมาเกิน พี่ต้องกลับแล้วเดินมองข้างแล้ว ครับวันนี้เรามาสะพานปูฉักกันนะครับ มาซื้ออาหารทะเลสดๆครับ พาคุณพ่อคุณแม่มาครับ เดี๋ยวดูว่ามีอะไรบ้าง นี่เรามาถึงกระเที่ยงแล้วตลาดสดบายเจดา มาดูเลยค่ะดูเลยค่ะ เขาก็จะมีร้านเยอะมาก อันนี้โลละ500เหรอครับพี่ ได้โลก็ลดได้ ใส่โลลดได้เอาไหนเอาไซส์ไหน เอานี่แหละ เอาอันใหญ่นี่แหละ เอาใหญ่อันเดียว เอาเท่าไหร่2 โลอ่ะ2 โลครับ นึ่งฟรีไปเลยเอานึ่ง500นึ่ง 2 โล500นึ่งฟรี ได้ถ้าไม่นึ่งก็480 นึ่งเลย อันนี้มีน้ำจิ้มด้วย ที่มี ก้างไม่เหลือก้างไม่มี มาเอาถือได้ดีอันนี้คือไข่หรือว่าเนื้อ เนื้อค่ะ เนื้อ มันจะไม่หนีบผมใช่ไหมพี่ ถ้าจับด้านหน้านี่ จับด้านหน้าต้องจับตรงไหน ด้านหลัง ต้องจับแบบนี้ข้างหลังเขานี่ครับดูนี่ครับอันนี้ด้วยไหมครับ อันนี้ก็ใหญ่พี่ได้ไหม คนละเจ้า พระเจ้าอ๋อพระเจ้า ปูเป็นทุกเจ้าเหรอพี่ปูเป็นทุกเจ้า อันนี้เขาแบบขึ้นมาตอนเช้าๆเหรอครับพี่ปกติเอาออกเลยกี่รอบครับพี่ ก็เดียวจ้ะ รอบเดียวโอ้ น้ำอะไรกี่โล 2 โล แถมไปด้วยนะ นี่แม่ค้าใจดีครับ ถ้าออกก็ขาย เขาบอกว่าถ้าออกขายโลเดียว โลเดียว2 โลพอไหม ปลาพงตัว150เอาปะชิ้นนี่ครับ เอาอะไรครับ ไม่กินหวานหวานเลย ถ้าปรุงเพิ่มเท่าไหร่ครับพี่ ฮะ ถ้าทำเพิ่มเท่าไหร่ ทำเพิ่มตัว50จ้า อ๋อ ค่าบริการ50 ใช่ถ้าทอดเพิ่มไป50 บาทมะนาวก็เพิ่มเป็นถ้าจะ ทอดครับแต่ ไม่ถึงค่ะไซส์ปัจจานนะคะ7-8 ขีด แต่ผมขอซอสน้ำปลาแยกได้ไหมพี่ แยก ไม่ได้แยกให้หมดเลยครับพี่ ได้ครับ เครื่องเคียงให้ด้วย โอ้ สุดยอด เชียวย่างเลยไหมจ๊ะ ไข่หวานไหมคะไข่หวาน180ไม่กินหวานสวิตไม่กินนะดิก็เลยอยาก หอยหวานนี่1 โลครับ ครับผม แล้วก็หอยเชลล์ป่ะครับ เคยเรียกว่า หอยเชลล์อีก1 โลด้วยครับ ย่างเลยนะพี่ย่างเนี่ยเพิ่ม50 บาทนะครับ ไข่หวานก็ลวกเนาะ
หอยเชลล์โลเท่าไหร่คะเนี่ย โล200จ้า หอยหวานเอาไปทำอะไรกันนะ ย่างกันไหมครับ ย่างกัน ถ้าชอบแห้งๆก็ย่างอ่ะหอม เอาย่างดีกว่าหอม ดูหน้าลูกค้า จะกินทุกอย่างที่ขวางหน้า อ้าว เธอเอามือเทียบดิ มาจบแล้ว เรียบร้อยเลยครับปูม้าครับ เราได้ปูได้ปลาได้หอยแล้วนะครับ ตอนนี้จะไปซื้อกุ้ง แก้ว28 อันนี้คือหัวแก้วเหรอครับ จ้าถูกได้แบบนี้ค่ะ แต่บางตัวก็จะเป็นมัน บางตัวเป็นไข่ แล้วตัวไหนเป็นกุ้งครับ เป็นหมดเลย อันนี้เป็นหัวแก้วใช่ไหม จ้า เป็นตัวเมียค่ะ ตัวสามโล อันนั้นลูกค้าเอาแล้วค่ะ ลูกค้าจองแล้ว อันนี้ตัวนึงประมาณกี่โลเอ้ยตัวนึงประมาณกี่ตัวพี่ 27เอามีเหลือง 27 ตัว เล็กน้อย มีไซส์เดียวเหรอคะ ใช่ค่ะหมดแล้วค่ะพี่มีไซส์ใหญ่ก็เขาจองแล้ว ได้หรอ เอาปะ มีก็ได้ สวยมากเลย เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ 28 จ้า เขาแถดีครับนึ่งฟรีนึ่งฟรีไหมครับ นึ่ง20 บาท นึ่ง20 บาท เอาโลครึ่ง แบนไม่ โลครึ่งไหม ทำที่20เนาะโลครึ่ง โลครึ่ง ก็โลครึ่งมา30ไงคิดแค่20 พอไหมดูคนกินพอไหมโลครึ่ง เอาไปอะไรอ่ะเป็นอะไรแม่สั่งก็เสียบให้แล้ว เดี๋ยวแบบนึงนี่เขายังไม่ตายเหรอตายแล้วอ๋อ ตายแล้วสิครับ คุณ เอา พลอย ไปมาอ๋อ อันนี้เราแช่น้ำเกลือไว้เหรอครับ คือเป็นแช่น้ำธรรมดา น้ำแข็ง เป็นน้ำทะเลเลย อืม น้ำทะเลแล้วก็เป็นน้ำแข็ง อ๋อเพราะอยู่ในทะเลอยู่แล้ว ถ้าแช่เกลือเนื้อพวกนี้มันจะเค็ม อืม ย่างบึกแต่ถ้าเป็นน้ำทะเลไม่เค็มแต่ถ้าเกลือแหละเค็ม หมดนั้นแหละครับพี่100ใช่ไหมอืม จ้า อันนี้ค่าทำหมึกเท่าไหร่ครับ 20จ้ะ อ่า ก็จะเขาบอกเขาไม่ได้ นี่ครับ เป็นสะพานยกครับ อือฮึนี่ครับ สวยมาก สะพานนี้ก็จะยกได้ครับ ไม่รู้ยกหรือเปล่า แต่เห็นเขายังหยอดจระบีอยู่เลย นี่ครับพาไปเดินดูกลางสะพานลมเย็นมาก วันนี้เป็นวันที่มาหัวหินแล้วอากาศดี นี่อันนี้วิวทะเล คือแบบ นี่ที่เราเดินมาเป็นตัวตลาด อันนี้ข้างหลังเป็นภูเขาเลย วันนี้6 โมงเย็นมีเรือออกนะครับ แล้ว เขา ก็ บอก มีน้ำเปล่าด้วยใช่ไหมคะคุณลุง วันนี้6 โมงเย็นมีเรือออกนะครับ ดูลีลาการตักของคุณลุง 6 โมงเย็น คุณลุงอายุเท่าไหร่แล้วครับ 73 73ครับ แข็งแรงมาก ปั่นจักรยานได้เหรอครับ ไม่ได้ปัน เห็นใส่เสื้อไบค์ฟอร์แดด ผมลงไม่ได้ทำอะไรเป็นทหาร ขายมากี่ปีแล้วครับลุง 20 ปีแล้ว 20 ปีแล้วอุ้ยตั้งแต่ก่อนเกษียณนี่ครับใช่ไหมครับ ทำร้ายออกก่อน อืมเออรี่ สมัยนั้นไม่มีเออรี่ ครับ เป็นทาง ก็บอกว่าของหอย มาครับ อันนี้เราก็ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีครับในการทำอาหาร อ๋อแล้วไม่รู้นะว่ายังดูเองไง แม่ค้านี่ใจดีครับ นะ เสียงดังด้วยปะครบแล้วครับ ทำจะมาคอยซื้อให้ดีนะคนจะดูขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ เดี๋ยวมันเอาอีกอย่างนึง ครับ
ชูหน่อย ชูหน่อย นี่ทำเลยครับ เบา นี่นะนี่เราได้มาขนาดนี้นะครับ กุ้งกับหมึกแล้วก็ปูแล้วก็ปลาหอยเชลล์แล้วก็หอยหวาน จิ้มหอยเลย ๆจิ้ม แล้วเราก็กำลังเดินทางกลับ อันนี้เบ็ดเสร็จก็ประมาณ 2,000 บาทนะ ถูกอันนี้นะครับจะเป็นของที่เราเพิ่งไปซื้อมา ปูนี่เท่าไหร่อะมะ ปูนี่โลละ 500 โลละ500 โลละ500 2 โล ก็เยอะอยู่ ได้ 2 จานเลย นี่ แล้วหอยเชลล์เท่าไหร่นะครับ 200 หอยเชลล์200 ครับ ก็เป็นโลนึงก็ 700 แล้ว ปลาเท่าไหร่อ่ะ ปลา 200 รวมค่าทำก็ 900 แล้วก็หอยหวาน 180 หอยหวาน 180 ก็ค่าทำ20 ก็ 1,100 บาทครับ แล้วก็มีกุ้งอีก กุ้ง 500 เนาะ โลครึ่งเอ้ย ไม่ใช่ 400 โล280 โลครึ่งว่า ใช่ ประมาณ 400 กว่าบาทครับ ก็นี่ตัวใหญ่ กุ้งปลาหมึก แล้วก็ปลาหมึกไข่ อันนี้พอย่างแล้วมันจะหดสั่งที่รีสอร์ทเขา กินข้าวเป็นเอาข้าว นี่บรรยากาศครับ ริมพูลวิลล่าของเรา มีเด็กพม่า1 คนครับ ตอนแรกเป็นเด็กโคเรีย ใช่ ตอนแรกเป็นเด็กโคเรีย ตอนนี้เป็นเด็กพม่า 이거는 돼지갈비랑 불갈비입니다.ตอนแรกเป็นเกาะ อันนี้น่าจะเป็นหาดสามพระยาเป็นไอ้นี่มันมีทหารอะไรอยู่ข้างในด้วย มีร้านอาหาร มีบ้านพัก อุ้ยมีวัว ด้านซ้าย วัวลายใช่ไหม มีบ้านพักมีเป็นร้านอาหารด้วยเหรอ ใช่ มีร้านอาหารตรงเนี้ยมันเป็น ทะเลป่ะ เห็นริมทะเลเลย อ๋อมีต้นมะพร้าว เต็งรู้ได้ไงอ่ะ เขาขี่จักรยานมาถึงเนี้ยเลยมาอีกอ่ะก็กินข้าวหิวอ่ะ ก็เลยต้องนี่แรง เพิ่มแรง ปั่นมาอยู่ถึงนี่เลยเหรอ เลยไปอีกครับ ว่ะแต่มันบรรยากาศดี ที่ นะ พักตอนนั้นนะครับ โอ้
ว่าถ้ามาคนเดียวนี่เปลี่ยวนะ ตอนกลับเจอพี่อีกคนหนึ่งไงก็ปัดกลับมาด้วยกัน ไกลเหมือนกันนะขนาดรถวิ่งกว่าจะไม่ถึงเลย ก็40 โลอ่ะไปกลับนี่สวยจริง สวยมากแต่ตัวเองมาไม่ถึงบึงใช่ไหม ไม่ถึงเราไม่รู้บึงอยู่ไหน ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นที่ท่องเที่ยวเลยมั้งเนาะ เป็นแต่ตอนนั้นมันพัง อ๋อ มันแพงมาก เดี๋ยวไปถามเจ้าที่เราอยู่ไหน